หังธัมมังอาภิปูชยามะอิตินาสกาเลนะสังฆังอาภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิโตภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุปโตโลกวิทูอนุตตโรบุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิมัสสมิโมคนจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก่ทั้งเจ็ดทั้งมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตาลาสเสมานะเหเตสมัมปาสาตโยชนะสตสหัสสานิพุทธะสนะปริเสเตละขันตุทุลักขันตุอิมัสสมิโมคนจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตาลาสเสมานะเหตุสัมมันตาสโยชนะสัตตาสหัสสานิธัมมัสสาระปาริเทเตลักขันตุทุลักขันตุอิมัสสมิโมคนจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตาลาสเสมานาเขเตสามันตาสัตโยชนะสัตตสหัสสานิปัจเจกพุทธสารปาริเทเตลักขันตุทุลักขันตุอิมัสสมิคนจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตาลาสเสมานาเขเตสามันตาสัตโยชนะสัตตสหัสสานิสังฆังจาระปาริเขเตลักขันตุทุลักขันตุ